โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิลิชแนลนะครับผมอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึง5ตัวละครนะครับผมที่สามารถเคาน์เตอร์ลูฟี่ตัวนี้ได้นะผมก็คือ EX ตัวล่าสุดของเรานั่นเองนะครับผมมังกี้ดีลูฟี่นะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีดาเมจที่สุดมากๆแล้วก็สามารถรีดาเมจได้ไวสุดๆเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับตัวละครตัวแรกนะครับผมก็คือโกดีโรเจอร์นะครับผมราชาโจรสลัดของเรานั่นเองนะฮะตัวละครตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะผมเพราะเป็นตัวละครที่สามารถแก้ทางตัวละครลูฟี่ได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับผมเงื่อนไขในการที่โรเจอร์จะแพ้ลูฟี่นะครับผมมีแค่การโดนติดสั่นไหวจากลูฟี่แล้วก็โดนคอมโบจนตายนะแต่ถ้าเราสามารถดอทสกิลสั่นไหวของลูฟี่ได้นะผมหรือว่าจะชาร์จสวนไปเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดชาร์จสวนไปเลยเนี่ยลูฟี่มันจะโดนดาเมจเต็มแน่นอนนะผมพร้อมกับดาเมจของตัวเองที่ต่อยมาหาเราด้วยนะถ้าที่แปลงหน้าของลูฟี่มันค่อนข้างที่จะช้านะผมมันสามารถสังเกตได้ง่ายแล้วก็สามารถหลบได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่รวมถึงเรากดชาร์จมันสามารถที่จะกันได้ทันด้วยแล้วก็สวนได้ทันด้วยนะครับผมพร้อมกับความสามารถติดตัวของโรเจอร์ก็คือไม่ติดสตันนะผมถ้าศัตรูเนี่ยพยายามจะต่อยให้เราติดสตันอย่างเช่นหมัดรัวลูฟี่นะผมพลังป้องกันของตัวละครโรเจอร์จะเพิ่มขึ้น 70% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับผมนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมตัวละครมันสามารถที่จะกันชะงักได้เป็นเวลา 10 วินะครับผมถ้าโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยที่มีเลือดมากกว่า 70% นะผมพร้อมกับสามารถโจมตีธรรมดาสวนใส่ลูฟี่ได้เลยขณะที่ลูฟี่ต่อยรัวได้อย่างสบายแล้วก็สามารถฆ่าได้อย่างไม่ยากเย็นขนาดนั้นเลยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เรียกว่าแก้ทางลูฟี่ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมมาดูกันที่ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือโดฟามิงโกหนุ่มนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่ได้แพ้ทางหรือชนะทางอะไรนะครับผมเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงดีกว่าขึ้นอยู่กับจังหวะเลยนะฮะเพราะว่าดอฟฟี่เนี่ยมีสกิลโล่นะที่จะสามารถกันดาเมจจากลูฟี่ได้ระยะเวลาหนึ่งนะผมพอที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถโจมตีธรรมดาเพื่อรีเซ็ตสกิลโล่เพื่อจะสร้างโล่ขึ้นมาใหม่ได้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าพลาดโจมตีลูฟี่ไม่ได้นะแล้วโล่หมดนะครับผมอาจจะโดนฆ่าได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าจังหวะที่เรามีโล่เนี่ยเราพยายามทำดาเมจใส่ลูฟี่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะไอการคีย์ข้อของโดฟามิงโกจากการโจมตีธรรมดาก็รุนแรงพอที่จะฆ่าลูฟี่ได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับรูปเกมนะครับผมแล้วก็จังหวะและโอกาสของตัวละครด้วยนะฮะตัวละครถัดไปนะครับผมนั่นคือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครที่ชนะสีนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่ติดสถานะสั่นไหวนะผมพอที่เราโดนสกิลคิงคองกันของลูฟี่นะครับผมแทนที่เราจะติดสั่นไหวนะครับผมเราจะล้มแทนนะฮะซึ่งจังหวะที่เราล้มเนี่ยเราสามารถที่จะมองสกิลของลูฟี่ที่จะปล่อยออกมาต่อจากนี้ได้นะผมเพื่อจะได้มองหาทางหนีทีไล่ได้ทันนะผมเพื่อจะหลบสกิลเพราะว่าสกิลต่อจากนี้มันหลบได้ง่ายนะผมไอพวกต่อยหมัดรัวอย่างเงี้ยก็พอหลบได้นะผมเราสามารถที่จะชาร์จแล้วก็ปล่อยให้ลูฟี่ติดสั่นไหวหยุดสกิลแทนได้หลังจากนั้นเกมเราจะได้เปรียบทันทีนะผมมีโอกาสที่หนวดขาวจะวันช็อตฆ่าลูฟี่ได้สูงมากๆเลยนะผมเพราะลูฟี่เนี่ยเป็นตัวละครที่บางมากๆนะฮะแต่แค่ต้องระวังนะผมตัวหลุดขาวเนี่ยมันสามารถติดสตันได้นะผมถ้าโดนสกิลต่อยรัวๆก็อาจจะตายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้องหลบให้ดีนะผมถ้าหลบพลาดก็คืออาจจะตายเองได้นะฮะตัวละครตัวถัดไปนะผมนั่นก็คือซาโบนั่นเองนะฮะตัวละครอาจจะแพ้สีนะผมแต่ความสามารถมันไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆนะฮะเนื่องจากสกิลของมันนะสกิลที่1สามารถเปลี่ยนสถานะให้มันอยู่ในสถานะเฟรมสเตทนะสามารถที่จะกันสถานะได้ทุกสถานะเลยนะผมรวมถึงสั่นไหวและสตันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้สามารถที่จะยืนสวนลูฟี่ได้นะผมในขณะที่ลูฟี่นั้นต่อยหมัดรัวหรือว่าในจังหวะที่เราพลาดนะครับผมโดนหมัดคิงคองกันแต่เราจะไม่เป็นเป้านิ่งนะเพราะว่าเราจะแค่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสามารถหาจังหวะในการหลบสกิลหมัดรัวได้ด้วยนะผมในระหว่างที่มันทำดาเมจใส่ศัตรูที่ติดสถานะไฟไหม้นะผมมันก็จะเด้งเลือดคืน 10% ด้วยนะถ้าลูฟี่ไม่รีบเบิร์ดมันให้ตายให้ทันท่วงทีนะผมอาจจะโดนมันฆ่าตายก่อนก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่ามันเด้งเลือดค่อนข้างที่จะไวมากๆแล้วก็ทำดาเมจใส่ลูฟี่ค่อนข้างที่จะแรงเช่นกันนะมาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะผมก็คือซิลเวอร์เลลี่นั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะผมถ้าดอทคล่องๆนะผมสามารถสร้างความรำคาญกับตัวละครได้ทุกตัวในเกมนี้เลยนะไม่เว้นแม้แต่ลูฟี่เองก็ตามนะฮะซึ่งอย่างที่บอกในตอนแรกนะผมสกิลแปลงร่างของลูฟี่นะผมมันหลบได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักนะฮะรวมถึงสกิลต่อยหมัดรัวเองก็ด้วยเหมือนกันนะผมเพราะแอนิเมชันของสกิลลูฟี่เนี่ยค่อนข้างจะนานนะผมถ้าสังเกตดีๆก็สามารถดอทได้ไม่ยากเย็นนักนะฮะแล้วถ้าโดยที่ดอทได้นะผมความสามารถก็คือจะวาร์ปไปหาศัตรูนะผมพร้อมกับทำดาเมจพร้อมน็อกแบ็กนะฮะ 30% ของเลือดนะฮะซึ่ง
หลังจากนั้นลูฟี่จะถูกขัดสกิลด้วยนะผมพร้อมกับทำดาเมจ 30% นะผมเราก็จะสามารถฆ่าลูฟี่ได้ไม่ยากเย็นหลังจากนั้นนะเพราะว่าลูฟี่เนี่ยก็จะหมดสกิลด้วยนะต้องรอหลายวินะครับกว่าจะแปลงร่างกลับแล้วใช้สกิลได้ใหม่นะผมแต่ในทางกลับกันนะผมถ้าเกิดว่าเลลี่นั้นดอทไม่ติดนะผมก็อาจจะโดนลูฟี่ฆ่าแต่ไม่ยากเย็นเช่นกันนะผมอาจจะโดนชุดเดียวแล้วตายไปเลยอาจจะโดนหมัดเดียวแล้วตายไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ5ตัวละครที่สามารถสู้กับลูฟี่ได้นะครับผมก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ใช่การจัดอันดับตัวละครนะฮะก็ไม่ได้เรียงว่าตัวไหนสู้กับลูฟี่ได้ง่ายหรือว่าตัวไหนสู้กับลูฟี่ได้ยากนะครับผมก็แค่ยกตัวอย่าง5ตัวละครตัวเหล่านี้นะที่สามารถสู้กับลูฟี่ได้ในฐานะที่ผมเล่นตัวละครลูฟี่เองนะครับผมแล้วก็ไปเจอกับตัวละครเหล่านี้ในแรงค์นะมันสร้างความลำบากให้กับผมจริงๆนะครับผมจริงๆแล้วมันมีมากกว่า5ตัวนะครับผมมันก็จะมีโจสหรือว่าจะมียามาโตะด้วยนะครับผมแต่ผมแค่ไม่ได้เอามาพูดหรือว่าไม่ได้มาอธิบายในคลิปนี้เพียงเท่านั้นเองนะฮะโอเคครับผมก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน